and Nan channel, where family fun happens. มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะ สระอุ สระอุสิ่งสั้นจำง่ายอุเขียนได้เร็วพลัน ตัวสะกดมีหรือไม่มีไม่ต่างกันเขียนอย่างไรนั้น มาเริ่มได้เลยสระอุเขียนง่ายแบบนี้เริ่มที่มีหัวกลมๆแล้วเขียนต่อด้วยเส้นตรง แค่ลากลงก็ได้สระอุพลัน พยัญชนะเริ่มวิ่งมาก่อน สระอุรีบร้อนตามมา อยู่ด้านล่างพยัญชนะนั้นนะถ้ามีตัวสะกดจะมาอยู่ข้างหลังปออุอ่านว่าปุดออุอ่านว่าดุจออุอ่านว่าจุนี่คือสระอุไม่มีตัวสะกดในซออุกออ่านว่าสุกมออุดออ่านว่ามุดรออุงนอไม้โทอ่านว่ารุงฟออุงนอไม้เอกอ่านว่าฝุ่นพยัญชนะเริ่มวิ่งมาก่อนสระอุรีบร้อนตามมาอยู่ด้านล่างพยัญชนะนั้นนะถ้ามีตัวสะกดจะมาอยู่ข้างหลังขอนออุนอขนุนทออุทุรอเอียนอเรียนทุเรียนมออะงอมังคออุดอคุดมังคุดสระอุเสียงสั้นจำง่ายอุเขียนได้เร็วพลัน ตัวสะกดมีหรือไม่มีไม่ต่างกันจำให้มันสระอุสนุกจริงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง